ไม่มีใครล่าช้าถ้ากำลังเดินอยู่บนทางของตัวเอง และบางคนต้องใช้เวลาปลูกรากให้ลึก ก่อนที่ความสำเร็จจะโผล่พ้นดินให้ใครเห็น ไพ่ที่เปิดได้คือ Seven of Pentacles ไพ่ของความพยายามที่ยังไม่ออกดอก มันอธิบายช่วงเวลาที่คุณลงแรงไปมาก แต่ยังไม่เห็นผลตอบแทน ยังไม่ใช่ความล้มเหลว แต่คือระยะพักก่อนสิ่งที่คุณปลูกจะเริ่มผลิยอด ไพ่ใบนี้บอกว่า ถ้าคุณยังทำในสิ่งที่ถูกต้องต่อเนื่อง ผลลัพธ์จะตามมาช้าแต่มั่นคง คุณไม่ต้องเปรียบเทียบกับใคร เพราะรากของคุณไม่ได้แห้ง แค่มันลึกเกินกว่าที่จะมองเห็นจากภายนอก